ในขณะที่โลกยังถกเถียงว่าจะสร้างดีไหมจีนกลับสร้างจริงไปแล้วหลายพันกิโลเมตรขณะที่บางประเทศยังนั่งเขียนแผนบนกระดาษจีนเปลี่ยนทะเลทรายให้กลายเป็นเมืองอัจฉริยะภายใน10 ปีนี่ไม่ใช่แค่การสร้างถนนหรือเขื่อนแต่มันคือการปั้นอนาคตด้วยมือของตัวเองจากเมืองใหม่กลางที่รกร้างไปจนถึงสะพานที่สูงเหนือเมฆและเขื่อนพลังงานที่ท้าทายธรรมชาติจีนไม่ได้แค่พัฒนาเร็วแต่มันกำลังเปลี่ยนนิยามของความเป็นไปได้ไปทั้งโลกวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสุดยอดโครงการระดับชาติที่เปลี่ยนจีนจากประเทศกำลังพัฒนาสู่ผู้นำโลกในด้านโครงสร้างพื้นฐานย้อนกลับไปในปี 2560 รัฐบาลจีนประกาศแผนสร้างเขตเศรษฐกิจใหม่เสียงอันบนพื้นที่ว่างเปล่าทางตอนใต้ของกรุงปักกิ่งพื้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงที่ราบธรรมดาในมณฑลเหอเป่ยกำลังถูกพลิกให้กลายเป็นเมืองแห่งอนาคตที่ทั้งประเทศจับตามองวันนี้ที่นี่คือเมืองอัจฉริยะต้นแบบของจีนที่มีงบลงทุนรวมกว่า 830,000 ล้านหยวนหรือประมาณ 4 ล้านล้านบาทมีอาคารก่อสร้างแล้วกว่า 3,000 หลังถนนที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างไร้รอยต่อพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทำให้ถนนสามารถคิดเองได้เมืองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อเป็นแค่เขตเศรษฐกิจใหม่แต่ถูกวางบทบาทให้เป็นเมืองหลวงสำรองเพื่อรองรับภารกิจที่ไม่ใช่แกนกลางของปักกิ่งกระจายความแออัดของประชากรลดภาระโครงสร้างเดิมและเพิ่มประสิทธิภาพระดับประเทศในระยะยาวการออกแบบของเมืองเสียงอันเริ่มตั้งแต่ชั้นใต้ดินลึกขึ้นมาระบบรถไฟฟ้าใต้ดินโครงข่ายไฟฟ้าน้ำการสื่อสารถูกฝังไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เมืองเติบโตได้โดยไม่ต้องรื้อหรือทุบในอนาคตในขณะเดียวกันด้านบนผิวดินถูกจัดสรรให้เป็นพื้นที่สีเขียวและพื้นที่เดินเท้าแนวคิดเบื้องหลังคือการสร้างเมืองที่ให้ความสำคัญกับคนมากกว่าการจราจรเปลี่ยนจากเมืองที่สร้างเพื่อล้อรถยนต์เป็นเมืองที่ออกแบบให้มนุษย์ใช้ชีวิตได้อย่างลื่นไหลในทุกมิติหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของเมืองนี้คือเครือข่ายถนนอัจฉริยะที่ถูกฝังด้วยเซ็นเซอร์ IoT และเชื่อมกับระบบ 5G ทั่วทั้งเมืองถนนสามารถตรวจจับปริมาณรถแบบเรียลไทม์คำนวณเส้นทางฉุกเฉินแอปปรับไฟสัญญาณให้รถพยาบาลหรือรถดับเพลิงวิ่งผ่านได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดลองจินตนาการว่าเกิดไฟไหม้ในชุมชนรถดับเพลิงไม่ต้องเบียดเสียดกับคันอื่นเพราะระบบกลางของเมืองจะคำนวณเส้นทางเร็วที่สุดและปรับไฟเขียวทุกแยกให้รถคันนั้นวิ่งผ่านต่อเนื่องจนถึงจุดหมายทั้งหมดนี้ไม่ใช่ภาพในหนังไซไฟแต่มันเริ่มใช้งานจริงแล้วบางส่วนในปี 2567 และในปี 2568 นี้โครงการก่อสร้างหลักกว่า 80% ได้เข้าสู่เฟสเปิดใช้งานพร้อมต้อนรับประชาชนกลุ่มแรกที่ย้ายเข้าอยู่อาศัยเมืองนี้ไม่ได้ถูกสร้างเพื่อทดลองเทคโนโลยีแต่มันคือการประกาศชัดเจนว่าจีนพร้อมเดินหน้าอนาคตด้วยแผนแม่บทระดับประเทศถ้าเมืองเสียงอันคือเมืองแห่งอนาคตสถานีรถไฟเสียงอันก็คือประตูแห่งอนาคตที่ถูกออกแบบให้รองรับการเดินทางระดับประเทศสถานีแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและยังเป็นโครงการที่สร้างขึ้นภายในเวลาเพียง 2 ปีเริ่มก่อสร้างปลายปี 2561 แล้วเปิดใช้งานจริงภายในสิ้นปี 2563 มันไม่ได้เป็นแค่สถานีรถไฟแต่มันคือโครงสร้างเหล็กหนัก 60,000 ตันที่ออกแบบอย่างล้ำสมัยมีทั้งระบบขนส่งอัจฉริยะโครงสร้างคาร์บอนต่ำและสถาปัตยกรรมที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองใหม่โครงสร้างภายในสถานีเชื่อมโยงระบบขนส่งหลายรูปแบบเข้าด้วยกันทั้งรถไฟความเร็วสูงรถใต้ดินรถบัสและโครงข่ายไฟฟ้าดิจิทัลแบบครบวงจรทุกส่วนวางแผนร่วมกันตั้งแต่ระดับผังเมืองไม่ใช่แค่มาเชื่อมกันทีหลังผลลัพธ์คือผู้โดยสารสามารถเดินทางต่อเนื่องโดยแทบไม่ต้องเดินไกลระบบจะคำนวณเวลาเชื่อมต่อรถแบบอัตโนมัติพร้อมแสดงเส้นทางที่เร็วที่สุดบนจออัจฉริยะทั่วทั้งสถานีทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้การก่อสร้างที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์การสร้างสถานีรถไฟจีนในช่วงที่เร่งงานโครงการนี้มีคนทำงานพร้อมกันกว่า 10,000 คนต่อวันใช้ระบบประกอบชิ้นส่วนสำเร็จรูปเพื่อลดเวลาและลดของเสียและวางแผนด้วยระบบ BIM ที่จำลองโครงสร้างทั้งสถานีในรูปแบบดิจิทัลล่วงหน้าถ้าการสร้างเมืองคือการวางอนาคตการควบคุมน้ำก็คือการวางชีวิตจีนเป็นประเทศที่มีภาคใต้ชุ่มน้ำแต่ภาคเหนือแห้งแล้งและนี่คือปัญหาที่เรื้อรังมาหลายร้อยปีจนกระทั่งพวกเขาตัดสินใจเปลี่ยนทั้งระบบนิเวศโครงการผันน้ำจากใต้สู่เหนือคือโครงการวิศวกรรมทางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ใช้เงินลงทุนกว่า 120,000 ล้านดอลลาร์หรือราว 4 ล้านล้านบาทมีความยาวรวมกว่า 14,000 กิโลเมตรเทียบเท่ากับการขุดคลองจากปักกิ่งไปถึงกรุงไคโรในอียิปต์แนวผันน้ำหลักมี 3 เส้นทางตะวันตกกลางและตะวันออกโดยเส้นทางตอนกลางเป็นหัวใจของระบบที่ต้องข้ามแม่น้ำเหลืองและเทือกเขาไทหังซานต้องสร้างเขื่อนอุโมงค์และสถานีสูบน้ำกว่า 100 แห่งรวมถึงอาคารยกระดับน้ำตามลำดับขั้นที่จะค่อยๆดันน้ำจากใต้ขึ้นเหนือแบบต่อเนื่องแต่ไม่ใช่แค่สร้างโครงสร้างจีนยังต้องย้ายประชาชนกว่า 400,000 คนเพื่อรักษาความสะอาดของแหล่งต้นน้
พร้อมใช้ระบบอัตโนมัติควบคุมการไหลของน้ำตลอดเส้นทางและติดตั้งเซ็นเซอร์ตลอดท่อส่งน้ำเพื่อตรวจจับการรั่วหรือมลพิษทันทีในทุกปีน้ำมากกว่า 10,000 ล้านลูกบาศก์เมตรไหลจากแม่น้ำแยงซีขึ้นไปยังปักกิ่งเทียนจินและอีกกว่า 40 เมืองใหญ่ในจีนตอนบนทำให้ประชาชนกว่า 170 ล้านคนได้ใช้น้ำสะอาดจากภาคใต้ระบบนี้ไม่ใช่แค่ท่อส่งน้ำแต่มันคือเครือข่ายวิศวกรรมที่ซับซ้อนระดับประเทศมีการผันน้ำข้ามแม่น้ำข้ามใต้ดินและลอดผ่านแม่น้ำเก่าอย่างแม่น้ำห่วยเหอโดยบางจุดน้ำวิ่งอยู่บนสะพานสูงที่ยาวถึง 9 กิโลเมตรเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากพื้นผิวดินนี่ยังไม่นับสถานีสูบน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งทำงานแบบขั้นบันได 13 ระดับใช้มอเตอร์ความแม่นยำสูงเพื่อคงแรงดันตลอดเส้นทางและทั้งหมดนี้คือการรื้อระบบน้ำทั้งประเทศแล้วสร้างขึ้นใหม่จากศูนย์ท่าเมืองเสียงอันคือภาพแห่งอนาคตและการผันน้ำคือการจัดระเบียบของชีวิตรถไฟสายเสฉวนทิเบตก็คือบททดสอบขีดจำกัดของมนุษย์ที่กลายเป็นจริงเส้นทางนี้เชื่อมเมืองเฉิงตูในมณฑลเสฉวนกับเมืองลาซาในเขตปกครองตนเองทิเบตมีระยะทางกว่า 1,950 กิโลเมตรข้ามเทือกเขาหิมะสูงหลายพันเมตรผ่านรอยเลื่อนแผ่นดินไหว 14 แนวข้ามหุบเหวลอดอุโมงค์และอยู่ในพื้นที่อากาศบางที่แทบไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้แล้วคุณคิดว่าพวกเขาจะวางรางรถไฟได้อย่างไรคำตอบคือไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่คือความพยายามของคนหลายหมื่นชีวิตตลอด 10 ปีหลายช่วงของเส้นทางสูงกว่า 4,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลบางจุดต้องเผชิญทั้งหิมะถล่มแผ่นดินไหวดินถล่มและอุณหภูมิติดลบเกือบตลอดปีวิศวกรจีนจึงต้องคิดระบบป้องกันภัยพิบัติแบบเรียลไทม์ที่สามารถตรวจจับแรงสั่นไหวความชื้นในดินและหิมะสะสมล่วงหน้าก่อนจะสั่งหยุดรถอัตโนมัติหากมีความเสี่ยงแค่การเจาะอุโมงค์1 แห่งอาจใช้เวลากว่า 5 ปีเพราะต้องค่อยๆคืบหน้าไปในดินแปรสภาพซึ่งเปราะบางราวกับผงแป้งหากเจาะผิดแม้แต่นิดเดียวอาจทำให้ทั้งหน้าผาถล่มลงมาทับเครื่องจักรทั้งสายก่อนมีทางรถไฟสายนี้การเดินทางจากเฉิงตูไปลาซาต้องใช้เวลานานถึง 36 ชั่วโมงต้องปีนเขาข้ามช่องเขาและเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางหลายครั้งแต่เมื่อรถไฟเส้นนี้เสร็จสมบูรณ์เวลาจะถูกลดลงเหลือไม่ถึง 13 ชั่วโมงนี่ไม่ใช่แค่ความสะดวกแต่มันคือการเปลี่ยนสมดุลทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมระหว่างที่ราบลุ่มกับดินแดนสูงแห่งทิเบตคือการเชื่อมโยงพื้นที่ชายขอบให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นเลือดหลักของประเทศหุบเขาฮวาเจียงในมณฑลกุ้ยโจวเคยเป็นอุปสรรคทางภูมิศาสตร์ที่ขวางกั้นการเดินทางมานานหลายร้อยปีแต่วันนี้มันได้กลายเป็นเวทีของปาฏิหาริย์ทางวิศวกรรมแห่งใหม่ของโลกสะพานข้ามหุบเขาฮวาเจียงคือสะพานถนนที่สูงที่สุดในโลกด้วยความสูงจากพื้นดินถึงพื้นสะพานมากถึง 625 เมตรสูงกว่าตึก Empire State เกือบ 200 เมตรและสูงกว่าสะพานโกลเด้นเกตถึง 9 เท่านี่ไม่ใช่แค่โครงสร้างที่น่าตื่นตาแต่คือการประกาศศักดาของจีนในฐานะประเทศที่กล้าสร้างสิ่งที่โลกยังไม่เคยทำมาก่อนและใช้เวลาก่อสร้างเพียง 42 เดือนเท่านั้นตัวสะพานใช้โครงเหล็กแข็งแรงแบบแขวนที่ออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักได้สูงและทนต่อแรงลมรุนแรงในระดับหุบเขาจุดเด่นของโครงสร้างนี้คือการใช้เหล็กที่เรียงต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยมตลอดแนวสะพานซึ่งช่วยกระจายน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพโครงสร้างแบบนี้เป็นที่นิยมในงานวิศวกรรมทั่วโลกเพราะแข็งแรงใช้วัสดุน้อยและก่อสร้างได้รวดเร็วเสาหลักของสะพานตั้งตระหง่านอยู่2 ฝั่งของหน้าผาโดยมีความสูง 262 เมตรและ 203 เมตรจากระยะไกลมันดูคล้ายประติมากรรมเหล็กยักษ์ที่สอดรับกับภูเขาอย่างน่าทึ่งและที่พิเศษยิ่งกว่าคือการติดตั้งสายเคเบิลอัจฉริยะตลอดทั้งสะพานซึ่งมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนแรงลมและความตึงของโครงสร้างตลอด 24 ชั่วโมงสามารถเตือนล่วงหน้าหากเกิดการสั่นไหวหรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงผิดปกติก่อนหน้าการสร้างสะพานนี้การข้ามหุบเขาฮวาเจียงต้องใช้เวลากว่า1 ชั่วโมงผ่านถนนเลี้ยวโค้งอันตรายตามแนวเขาแต่เมื่อสะพานเปิดใช้งานเวลาถูกย่นลงเหลือไม่ถึง1 นาทีต้นทุนการก่อสร้างกว่า$283 ล้านหรือราว 10,000 ล้านบาทแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือโครงสร้างที่ไม่ใช่แค่สวยแต่มันเชื่อมผู้คนเชื่อมเศรษฐกิจและเชื่อมวิศวกรรมเข้ากับธรรมชาติได้อย่างลงตัวนักวิจารณ์บางคนมองว่ามันสูงเกินความจำเป็นแต่คนในพื้นที่กลับมองว่านี่คือเส้นชีวิตใหม่ที่ร่นระยะห่างระหว่างหุบเหวกับโอกาสในชีวิตเพราะบางครั้งแค่1 นาทีที่เร็วขึ้นก็เปลี่ยนทั้งชีวิตคน1 คนได้ในขณะที่บางประเทศต้องใช้เวลาหลายปีเพื่อสร้างอาคารสูงเพียงไม่กี่ชั้นที่เมืองฉางซาประเทศจีนวิศวกรสามารถสร้างตึกสูง57 ชั้นด้วยพื้นที่ใช้สอยกว่า 180,000 ตารางเมตรเสร็จภายในเวลาเพียง19 วันชื่อของมันคือมินิสกายซิตี้แต่มันไม่เล็กเลยทั้งในแง่ของขนาดโครงสร้างหรือเทคโนโลยีโครงการนี้ใช้ระบบก่อสร้างแบบโมดูล่า
คือการผลิตชิ้นส่วนสำเร็จรูปในโรงงานถึง 90% แล้วขนส่งมาประกอบที่ไซต์งานโดยประกอบเสร็จถึง 3 ชั้นต่อวันเร็วกว่าความเร็วเฉลี่ยของการสร้างบ้าน1 หลังซะอีกตึกนี้ประกอบจากโมดูลทั้งหมด 2,736 ชิ้นแต่ละชิ้นผลิตในโรงงานที่ควบคุมคุณภาพละเอียดระดับมิลลิเมตรเมื่อนำมาประกอบที่ไซต์งานชิ้นส่วนต่างๆจะเข้าร่องพอดีราวกับตัวต่อเลโก้ระดับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนี้ไม่ได้แค่ทำให้เร็วขึ้นแต่มันช่วยลดของเสียจากการก่อสร้างลดฝุ่นลดเสียงและลดพลังงานที่ใช้ในหน้างานได้มหาศาลด้านความปลอดภัยมินิสกายซิตี้ถูกออกแบบให้ทนแรงแผ่นดินไหวระดับ 9 ริกเตอร์และมีระบบป้องกันไฟที่ล้ำกว่ามาตรฐานทั่วไปหลายเท่าทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้กระบวนการสร้างที่คนส่วนใหญ่แทบไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ตึกนี้ไม่ใช่แค่การทดสอบความเร็วแต่มันคือต้นแบบของการสร้างเมืองในอนาคตที่อาคารสามารถประกอบแบบรวดเร็วแม่นยำขยายได้และยังสามารถรื้อออกและรีไซเคิลได้บางส่วนในอนาคตจีนอาจสร้างสะพานในหุบเหวสร้างเมืองจากที่ราบสร้างเขื่อนในเทือกเขาแต่สิ่งที่น่าจับตายิ่งกว่านั้นคือจีนกำลังสร้างอนาคตของประเทศอื่นไปพร้อมกันด้วยผ่านยุทธศาสตร์ระดับชาติที่ชื่อว่า Belt and Road Initiative จีนได้ส่งออกพลังวิศวกรรมไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาตะวันออกกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือกระทั่งยุโรปตะวันออกหนึ่งในโครงการที่ชัดเจนที่สุดคือทางรถไฟมอมบาซาไนโรบีในเคนยาเส้นทางนี้เชื่อมเมืองท่ากับเมืองหลวงที่เดิมเคยไม่มีรางวิ่งเชื่อมต่อกันเลยไม่ใช่แค่ความเร็วในการก่อสร้างที่ทำให้โลกทึ่งแต่เป็นวิธีที่จีนใส่ใจสิ่งแวดล้อมและฝึกคนท้องถิ่นควบคู่กันไปมีคนงานเคนยาเข้าร่วมหลายพันคนและบางส่วนได้รับการฝึกอบรมเพื่อเป็นวิศวกรรถไฟในอนาคตโครงการนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพจีนแอฟริกาที่มากกว่าแค่การก่อสร้างแต่มันคือการยกระดับระบบขนส่งของทั้งภูมิภาคอย่างแท้จริงอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะเทือนวงการคือรถไฟความเร็วสูงจากจาการ์ตาสู่บันดุงในอินโดนีเซียนี่คือรถไฟความเร็วสูงสายแรกของภูมิภาคอาเซียนวิ่งได้เร็วถึง350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและลดเวลาเดินทางจาก3 ชั่วโมงเหลือเพียง40 นาทีโครงการนี้ถึงมันจะมีอุปสรรคจากโควิดและต้นทุนที่สูงขึ้นแต่จีนยังคงร่วมทุนพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีให้รัฐบาลอินโดนีเซียจนรถไฟสายนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของวงการขนส่งอาเซียนในที่สุดแม้ไทยจะไม่ได้เข้าร่วม BRI อย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบแต่โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนก็ถูกนับรวมในเครือข่าย Belt and Road Initiative อย่างชัดเจนเส้นทางนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเชื่อมต่อคุนหมิงเวียงจันทร์กรุงเทพสิงคโปร์ซึ่งจะกลายเป็นเส้นทางขนส่งแห่งอนาคตของอาเซียนจีนเป็นผู้ออกแบบระบบรางและร่วมพัฒนาเทคโนโลยีกับไทยในหลายด้านโครงการนี้ไม่เพียงเปลี่ยนภูมิทัศน์การเดินทางในประเทศแต่น่าจะกลายเป็นกระดูกสันหลังของการเชื่อมโยงภูมิภาคในระยะยาวในตะวันออกกลางจีนได้มีส่วนร่วมในหลายโครงการสำคัญไม่ว่าจะเป็นท่าเรือคาลิฟาพอร์ตในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือระบบรถไฟใต้ดินในริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียที่จีนสามารถก่อสร้างได้ในระดับความเร็วและความแม่นยำที่หลายชาติไม่สามารถทำได้สิ่งเหล่านี้คือการทูตผ่านโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ได้ใช้กำลังทหารไม่ใช้การครอบงำแต่ใช้วิศวกรรมเป็นเครื่องมือเชื่อมโยงจีนไม่ได้ไปเพื่อสร้างโชว์แต่ไปเพื่อเปลี่ยนระบบรากฐานของประเทศเหล่านั้นและในระยะยาวโครงการเหล่านี้อาจเป็นสมรภูมิแห่งอิทธิพลที่สำคัญยิ่งกว่าการแข่งขันทางการทหารนี่คือรถไฟพลังแม่เหล็กหรือแมกเลฟที่วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง431 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่มีล้อไม่มีรางเสียดสีแต่ใช้สนามแม่เหล็กพยุงตัวลอยอยู่เหนือรางแล้วดันไปข้างหน้าด้วยความเร็วเกินจินตนาการเส้นทางนี้เชื่อมสนามบินผู่ตงสู่ใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้ด้วยระยะเวลาเพียง7 นาทีแม้จะเปิดใช้มานานกว่า20 ปีแต่ถึงวันนี้มันยังคงเป็นรถไฟเชิงพาณิชย์ที่เร็วที่สุดในโลกต่อมารถไฟความเร็วสูงปักกิ่งเซี่ยงไฮ้รถไฟความเร็วสูงสายยาวที่สุดที่สร้างจบในเฟสเดียวด้วยความยาว 1,318 กิโลเมตรสร้างเสร็จภายในระยะเวลาไม่ถึง4 ปีและเป็นหนึ่งในโครงการที่ทำให้จีนก้าวขึ้นสู่ผู้นำด้านระบบรางความเร็วสูงของโลกในขณะที่บางประเทศใช้เวลากว่าทศวรรษเพื่อวางรางระยะทางเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตรจีนสามารถวางเส้นเลือดสายหลักขนาดนี้ได้อย่างต่อเนื่องและเปิดให้บริการตรงตามกำหนดวันนี้จีนมีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงกว่า 40,000 กิโลเมตรซึ่งมากกว่าทั้งโลกที่เหลือรวมกันโครงสร้างความยาวรวม55 กิโลเมตรแห่งนี้คือหนึ่งในระบบสะพานอุโมงค์เกาะเทียมที่ซับซ้อนที่สุดในโลกโดยเชื่อม3 มหานครใหญ่ของจีนตอนใต้เข้าด้วยกันจุดที่ท้าทายที่สุดคือการวางอุโมงค์ใต้ทะเลที่ต้องใช้ความแม่นยำระดับมิลลิเมตรวิศวกรต้องจัดวางท่อน้ำหนักกว่า 80,000 ตันจำนวน33 ชิ้นเชื่อมต่ออย่างต่อเนื่องกลางช่องแคบหลิงติงหยางที่มีคลื่นลมแรงตลอดทั้งปี
สะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊าไม่ได้เป็นแค่สะพานที่ยาวเป็นพิเศษแต่มันคือระบบวิศวกรรมข้ามทะเลที่ผสานโครงสร้างผิวน้ำและใต้น้ำเข้าด้วยกันกลายเป็นเส้นทางเดียวที่เชื่อมทั้งเมืองใหญ่เศรษฐกิจสำคัญและอัตลักษณ์ของพื้นที่ไว้อย่างไร้รอยต่อเขื่อนแห่งนี้มีความสามารถผลิตไฟฟ้าสูงสุดถึง 22,500 เมกะวัตต์เทียบเท่ากับโรงไฟฟ้าขนาดกลางหลายสิบแห่งรวมกันนอกจากจะควบคุมการไหลของแม่น้ำแยงซีมันยังเป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมพลังธรรมชาติผ่านความแม่นยำของวิศวกรรมระดับชาติตัวเขื่อนติดตั้งประตูระบายน้ำขนาดยักษ์ล็อกเรือที่ยกเรือได้สูงหลาย10 เมตรและไฮไลท์สำคัญอย่างลิฟต์ยกเรือขนาดมหึมาที่สามารถยกเรือน้ำหนักหลายพันตันขึ้นสู่ระดับที่สูงต่างกันภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนี่ไม่ใช่แค่โครงสร้างที่สร้างไฟฟ้าแต่มันเชื่อมแม่น้ำเชื่อมเส้นทางเดินเรือและเชื่อมศักยภาพของประเทศเข้าด้วยกันบางคนอาจกังวลถึงผลกระทบแต่มันยากที่จะปฏิเสธว่านี่คือโรงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ในโลกที่หลายประเทศใช้เวลาเป็น10 ปีเพื่อขยายรันเวย์หรือปรับปรุงเทอร์มินัลสนามบินเพียงเล็กน้อยจีนกลับสร้างสนามบินระดับโลกเสร็จภายในเวลาเพียง5 ปีนี่คือสนามบินนานาชาติปักกิ่งต้าซิงสนามบินขนาดมหึมาที่ได้รับการขนานนามว่าสนามบินแห่งศตวรรษที่ 21ไม่ใช่แค่เพราะขนาดหรือความล้ำแต่เพราะความเร็วในการก่อสร้างที่กลายเป็นแบบอย่างใหม่ของโครงการระดับชาติพื้นที่อาคารผู้โดยสารของสนามบินต้าซิงมีขนาดกว่า 700,000 ตารางเมตรหรือใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลกว่า100 สนามรวมกันรองรับผู้โดยสารได้ถึง100 ล้านคนต่อปีและมีระบบแยกรันเวย์ออกจากกันอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อรองรับเที่ยวบินจำนวนมากโดยไม่ล่าช้าสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือความสมมาตรและการออกแบบสนามบินนี้ถูกออกแบบให้มีทางเดินสั้นที่สุดไม่เกิน600 เมตรจากจุดศูนย์กลางทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินจากประตูเช็คอินไปยังเกตได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีสนามบินแห่งนี้สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีการจำลองสนามบินทั้งหลังในแบบดิจิทัลตั้งแต่ก่อนลงมือจริงชิ้นส่วนหลายชิ้นถูกผลิตสำเร็จจากโรงงานแล้วขนมาติดตั้งที่ไซต์งานลดทั้งเวลาข้อผิดพลาดและของเสียจากหน้างานแม้โครงการจะใหญ่โตแต่สนามบินต้าซิงใช้เวลาเพียง5 ปีตั้งแต่ปี 2557 จนเปิดให้บริการจริงในปี 2562 รวดเร็วกว่าหลายประเทศที่ใช้เวลาเท่ากันกับการขยายรันเวย์เพียงเส้นเดียวนอกจากความยิ่งใหญ่สนามบินแห่งนี้ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการออกแบบจีนร่วมสมัยรูปร่างคล้ายปลาดาวเชื่อมโยง6 แฉกเข้าหาศูนย์กลางมันได้รับฉายาว่ามังกรนอนรอทะยานโดยชาวต่างชาติและได้รับคำชื่นชมด้านการออกแบบทั้งจากนักบินผู้โดยสารและนักสถาปัตยกรรมทั่วโลกบทสรุปของคลิปนี้จึงไม่ใช่สิ่งที่จีนทำสำเร็จแต่คือสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำต่อและกำลังลากเส้นอนาคตของตัวเองไว้ล่วงหน้าเมื่อถนนตัดผ่านภูเขาเมื่อแม่น้ำถูกเชื่อมด้วยสะพานและเมื่อเมืองทั้งเมืองถือกำเนิดขึ้นจากที่ว่างเปล่าโลกอาจยังเหมือนเดิมแต่จีนไม่ใช่ประเทศเดิมอีกต่อไปคำถามสุดท้ายอาจไม่ใช่แค่จีนสร้างได้อย่างไรแต่คือในวันที่ประเทศหนึ่งสร้างเมืองทั้งเมืองได้ภายในไม่กี่ปีเราพร้อมแค่ไหนที่จะฝ่าอุปสรรคเดิมๆทั้งขั้นตอนที่ยืดเยื้องบประมาณที่รั่วไหลและการตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดเพื่อสร้างอนาคตของตัวเองให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนไป